ครับสวัสดีครับผมนายรวิกรผู้ทองนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์วันนี้เรามีเปแบบตะกร้าใช้สำหรับงานกู้ภัยนะครับใช้ได้ในป่าภูเขาและในเมืองนะครับวิธีการประกอบเป2ท่อนนะครับมันจะมีฝั่งที่เป็นสกรูซ้ายขวาด้านบนข้างล่างนะครับจะเป็นเดือยสำหรับเสียบท่อนบนก็หาท่อนล่างหลังจากเสียบแล้วนะครับมันจะมีคลิปล็อกเพื่อจะเชื่อมต่อเปให้ล็อกแน่น2ด้านเลยซ้ายกับขวานะครับวิธีการประกอบจับเข้ามาก่อนพอหลังจากเชื่อมแล้วนะครับทำการดันโอเคครับเข้าสุด2ฝั่งหมุนนะครับรู้สึกว่าแน่นแล้วให้มาดูที่สลักนะครับด้านล่างใส่สลักจะมี2ตัวนะครับจับยกขึ้นมาใส่ลงไปโอเคอีกฝั่งนึงครับตอนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่ใช้สำหรับแบกขึ้นบ่านะครับอุปกรณ์ประกอบง่ายๆครับมันจะมีตำแหน่งของเขาเลยนะครับเสียบเข้าไปแดงคือหัวนะครับดูตำแหน่งรูนะครับมันจะมีรูนะครับเสียบสลักล็อกนะครับค่อยๆยัดลงไปใส่ตัวที่2ตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับแบกขึ้นไหล่ลำเลียงผู้ป่วยตรงนี้นะครับเวลาเรานำพาหรือลำเลียงนะครับเคลื่อนย้ายมันจะมีท่อนล่างกับท่อนบนระหว่างไหล่จะไม่มีอาการเจ็บฟองน้ำค่อนข้างนิ่มจุดที่เชื่อมต่อของอุปกรณ์เราสังเกตได้ง่ายนะครับมันจะมีบอกเลยว่าข้างล่างคือสีอะไรข้างบนสีอะไรอันนี้เป็นวิธีการเชื่อมนะครับเชื่อมในกรณีที่นำลงนะครับหรือดึงขึ้นสังเกตง่ายๆส่วนที่เป็นศีรษะด้านหัวสังเกตสายฝั่งหนึ่งนะครับจะมีสายมาให้ทั้งหมด4จุดหัวคือแดงนะครับส่วนข้างล่างคือขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าสังเกตความยาวระหว่างท่อนที่เป็นศีรษะนะครับสีแดงนะครับมันจะสั้นกว่าเพื่อจะให้ดึงหัวเราเชิดขึ้น2เส้นนะครับซ้ายกับขวาจะเหมือนกันพอเราเชื่อมได้2เส้นนะครับจับรวบใส่เข้าไปที่คาร์บิเนอร์หรืออุปกรณ์ที่เราจะนำลงหรือดึงขึ้นได้เลยครับ